โอ้อันนี้คือทีมงานเขาเจ้าน่ะเปสายกาบ yes the long one ดีเฮ้ยเนี่ยตัวเตี้ยไอ้ดิคนนั้นตัวเตี้ยจักคนฮู้บ่ฮู้แหละหลายคนเติบ thank วิธีการเคลื่อนย้ายสายกาบเป็นแบบนี้แหละเส้นมันยาว ดีเงาเนาะ เส้นมันยาวก็ต้องใส่หลายคนนะ ขับรถจะทัก โอ้ good job good job ไปทางใด เอ้ยลงไปทางใดไปทางใด หลายคนสุดนี่ฮาวเนาะบ่แม่นอ่ะจักคนลืมนับเว้ยหลายแท้หลายบ่ได้เรื่องเส้นนี้จะเอาไปเปลี่ยนอันน่ะเส้นที่ว่ายาวที่สุดเส้น400เมตรตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายไปอันนี้เป็นเส้นใหม่เพื่อจะไปเปลี่ยนฮอตฤดูกาลเปลี่ยนละไปโอ้ so Okay. they're gonna change the cable change the cable the longest one they make it a new one new one this one Okay. when they put this one on they will remove the one we use before often? away how often do you change the cable that's depend sometime 1.5 years sometime 2 years then we change Oh, and we're lucky to see it today. yeah Yeah. last time to see every year every 1.5 year or 2 years they will carry one time but we have lots of cable here yeah right